สวัสดีครับคุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่งหากไม่มีใครบ้านอยู่ไหนผมคนนี้อาสาไปส่งจะมองตรงไหนดูยังไงเธอก็สวยน่ารักไปหมดหนุ่มบางประกงไม่ได้แกล้งชมพูดตรงๆคนสวยจริงๆโอเคไหมครับคุณผู้หญิงหิวหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปกินผมมีรถมากับผมบนถนนเดี๋ยวพาไปซิ่งตอนที่ยิ้มทำผมเขินอาการแบบเนี้ยผมยังไม่เชื่อโอ้คุณผู้หญิงผมพูดจริงๆเวลาคุณยิ้มผมตายตรงนั้นผมตายตรงนั้นแม่เธอจะเอากี่ล้านให้ดาวคืนนี้มาเป็นพยานเธอทำให้ใจหวั่นไหวมาจากที่ใดหรือนางสวรรค์สิ่งใดที่เธอต้องการถ้าเธอต้องการจะหาไวๆรับปากกับผมได้ไหมว่าถึงเวลาแล้วเธอจะไปก็ go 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 ไม่ไปก็ no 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 พี่ผมเป็นจิโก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 